ยอดเลยครับพี่บินครับผมว่าเป็นโรงรถที่ดูแตกต่างจากที่เคยเห็นนะฮะมันดูสว่างแล้วก็เนี่ยมีสวนมีการตกแต่งอะไรดีเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ที่เห็นก็คือจอดรถได้4คันใช่ครับก็ถ้าปิดประตูลงมาเป็นงี้ที่เราบอกกันว่ามันเป็นประตูที่แบบเราลิงก์กับตัว Home Automation ด้วยครับอันนี้ก็คือสั่งการได้สบายเลยใช่ครับมันอยู่ข้างนอกจริงๆก็คือมีรีโมทด้วยแต่ว่านี่ก็คือสมาร์ทโฟนก็ได้หมดต้องใช่ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นประตูที่คนเข้าออกได้ง่ายๆนะฮะใช่ครับก็คือพอรถตรงนั้น4คันเนี่ยนี่ก็จะมีดีไซน์เพิ่มตรงนี้เป็นสเปซเล็กๆอันนึงที่จอดรถที่เป็นแบบรถไซส์แบบมินิอย่างนี้ได้แล้วก็เราก็ใช้เป็นประตูแบบเมนที่ให้คนเข้าออกได้ด้วยครับที่ในส่วนของการดีไซน์คืออันนั้นก็พี่ทำเป็นเหมือนซี่เป็นระแนงไม้ใช่ไหมครับแล้วมันก็ดูไปด้วยกันกับลายไม้ของประตูลงรถนี่นะฮะก็เรื่อง material นะครับจริงๆตัวอาคารมันก็จะมีความแบบใช้วัสดุพวกกระเบื้องลายหินเยอะแต่เราก็อยากจะเบรกหน่อยให้มันแบบมี feeling ที่แบบมีความโฮมมี่หน่อยการเลือกไม้มาใช้นะครับก็น่าจะเป็นตัวแบบเบรกอารมณ์ให้มันดูแบบซอฟต์ลงดูน่าอยู่มากขึ้นแต่ไม้นี่มันก็จะมีเรื่องแบบ maintenance ใช่ไหมครับฉะนั้นก็จริงๆประตูบานนี้มันเป็นประตูเหล็กอยู่แล้วเขาก็จะใช้เป็นแบบเหล็กที่ทำเป็นแบบแพทเทิร์นลายไม้แต่ละแนวตรงนี้จริงๆเราเลือกใช้ไม้จริงก็ได้ไม้เทียมก็ได้เราก็จะเลือกใช้เป็นอลูมิเนียมลายไม้นี่อลูมิเนียมฮะใช่โอ้นี่ดูเนียนมากแต่พอคอนนี่รู้ลายอะไรนี่ครับมันจะแบบดูเหมือนไม้จริงมากแล้วก็สีเราบังเอิญที่แบบแมทช์มาคนละยี่ห้อเนี่ยได้มาเป็นแบบลายและแบบสีใกล้เคียงกันเลยครับทีนี้ผมก็เลยอยากถามต่อถึงเลยว่าและแนวความคิดในการที่พี่ออกแบบบ้านหลังนี้ทั้งเรื่องของฟอร์มเรื่องของฟาสาดด้านหน้าเนี่ยมันมีการคิดยังไงบ้างครับเอาตั้งแต่คอนเซปต์แรกตั้งแต่แรกเลยคือจริงๆด้วยความที่เราอยากได้ความลักชัวรี่มาเราตีโจทย์มาเป็นเหมือนแบบสถาปัตยกรรมที่แบบคล้ายๆกับสถาปัตยกรรมที่อยู่แบบยุโรปหน่อยครับอาคารที่มันแบบเริ่มในยุคคลาสสิกเลยใช้หินแบบทาวเวอร์ทีนี้ครับอยู่กันหมดเลยแล้วเราก็มองว่าถ้าเราแบบ simplify อาคารพวกนี้ที่มันดูแบบมันคงแข็งแรงสง่างามเนี่ยมาเป็นบ้านค่อยๆลดทอนมาเรื่อยๆให้มันกลายมาเป็นแบบโมเดิร์นคลาสสิกก็พยายามเก็บพวก feeling ของ material เอาไว้นะครับโดยใช้กระเบื้องที่เป็นกระเบื้องทาวเวอร์ทีนะครับมาช่วยใช้แทนตัวหินอ่อนจริงครับอย่างที่เราเห็นก็คือในส่วนของจะเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นครีบแนวตั้งก็ได้นะพี่แต่มันก็คือถ้าคิดตามอย่างที่พี่วินบอกก็คือสถาปัตยกรรมเมื่อก่อนที่เป็นคลาสสิกก็จะไปเห็นเป็นแนวเสาที่มันเรียงรายกันอันนี้พี่ก็เลือกมาใช้แต่ว่าก็จะไม่ได้เป็นแบบเสาเหลี่ยมตรงๆนะพี่เหมือนมีการเฉือนมันด้วยนะฮะก็ทำให้ดูมีมิติมีเสน่ห์มากขึ้นหลักๆเนี่ยไอเสาคลีบพวกนี้หน้าที่หลักของมันเลยมันก็คือการเป็นแบบเป็นเลเยอร์ข้างนอกที่เอาไว้ช่วยกรองแสงกันเรื่องความร้อนแล้วก็กันเรื่องมุมมองจากภายนอกเข้าไปการที่ปาดมันเฉียงนิดหนึ่งเนี่ยครับพี่ก็จะดูว่าด้านนี้ทิศเหนือด้านนี้ทิศใต้หลักๆแดดอ้อมทิศใต้ครับจำนวนเดือนมากกว่าด้านทิศเหนือครับอันนี้ก็เป็นแบบเอกลักษณ์ของเมืองไทยอยู่แล้วฉะนั้นการที่เราปาดมุมข้างหนึ่งเนี่ยเราได้แสงมากขึ้นได้แดดน้อยลงแล้วก็เรื่องมุมมองภายนอกด้วยซึ่งด้านนู้นเนี่ยมันก็จะมีอาคารที่ใหญ่หน่อยเราก็มองว่าด้านนี้โล่งกว่าด้านนี้เปิดฉะนั้นเทปเปอร์มาฝั่งนี้นิดนึงเนี่ยมุมมองมันแบบดีกว่าเยอะเลยก็จะเห็นว่าจริงๆองศาแบบนี้เนี่ยมันมีการคิดมาแล้วนะใช่ทั้งที่จะตอบในเรื่องของมุมมองแล้วก็เรื่องของแสงเรื่องของความร้อนแล้วมันก็ได้แบบคาแรคเตอร์ของดีไซน์กลับมาด้วยครับโอ้โหคิดละเอียดเลยนะพี่นี่แค่ด้านหน้าแต่ให้พี่เล่าเพิ่มนิดนึงว่าการที่พี่เลือกใช้เป็นกระเบื้องหินทราเวอร์ทีเนี่ยครับในเรื่องของลายเนี่ยจริงๆคือเราคุยกันแบบนอกรอบว่าพี่มีความละเอียดถึงขั้นที่เหมือนใช้วิธีการแรปเพื่อให้เห็นลายที่มันต่อเนื่องกันเลยตรงนี้น่าสนใจมากเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมพี่ถึงต้องละเอียดถึงขนาดแบบอยากให้มันเป็นฟิลอย่างนี้จริงๆเรามีความรู้สึกว่าพอเราดีไซน์สถาปัตยกรรมแมททีเรียลหลายๆอย่างมันเป็นของที่เป็นแบบมันเป็น2มิติครับกระเบื้องมันเป็นแผ่นแต่เราอยากได้กระเบื้องให้มันฟีลลิ่งเป็นหินฉะนั้นต้องพูดว่าทุกๆส่วนในบ้านนี้เลยกระเบื้องอันไหนที่มีการต่อกันแนวตั้งแนวนอนหรือข้างๆอย่างนี้ครับเราก็จะใช้กระเบื้องชิ้นใหญ่แล้วมาตัดแล้วก็เจีย45องศาพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากโรงงานหมดเลยแล้วก็มันก็ทำให้มันเนียบภาพลักษณ์สุดท้ายที่มองไปเนี่ยกระเบื้องลายมันจะพับต่อกันมาก็ทำให้ฟีลลิ่งเนี่ยมันเหมือนแบบก้อนหินทาวเวอร์ทีนจริงๆเลยแล้วมันก็เหมือนแบบวางซ้อนๆกันด้วยครับ
ซึ่งตอนที่เราคุยกันในรถพี่พูดเรื่องไอ้ตัวเส้นยาแนวอันนี้แก๊ปอาจจะแบบนึกภาพยังไม่ออกใช่ไหมครับถ้าลองดูที่ข้างบนเนี่ยครับพอเราพยายามอยากได้ฟีลลิ่งของแบบหินก้อนๆครับเส้นยาแนวเส้นตั้งดูจากตัวนี้ก็ได้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นแบบสีเบจที่มันเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวกระเบื้องในขณะที่เส้นนอนเนี่ยครับเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มพอมันมองไกลๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะดูเป็นแบบชิ้นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นแบบคนละชิ้นก็จะได้แบบฟีลลิ่งแบบหินจริงครับคือจริงๆถ้าเกิดข้างบนอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าเมื่อกี้ในที่จอดรถเองก็ตามเสาก็จะเห็นเลยว่าลายของหินเนี่ยมันจะสมูทต่อซึ่งจริงๆการที่เราเลือกหินก้อนใหญ่มาแล้วก็มาใช้วิธีการแรปแบบนี้ให้ลายมันต่อกันมันแพงกว่าอยู่แล้วเนอะพี่ใช่เพราะจริงๆอย่างบางส่วนจริงๆมันเป็นเศษชิ้นเล็กๆเราไปเอาอะไรมาก็ได้ใช่ไหมครับใช่ครับในส่วนของภาษาเนี่ยมีจุดหนึ่งที่เห็นก็คือตัวแพทเทิร์นที่พี่ทำเป็นลายแบบเหมือนตัว V เป็นเชฟรอนแบบนี้ครับมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับชื่อบ้านหลังนี้ไหมวิลาโซครับไม่ค่อยเกี่ยวขนาดนั้น แต่ก็จริงๆแล้วมันเริ่มมาจากความที่เราอยากได้สถาปัตยกรรมแบบที่มันดูแบบฝั่งยุโรปหน่อยครับดีไซน์ตอนแรกมันก็จะเป็นระแนงเรียบๆธรรมดาแต่นั้นเราก็พอมันเริ่มทำงานดีไซน์เดเวลลอปแล้วก็เริ่มมาคิดถึงพวกแลนด์สเคปมากขึ้นก็พี่ก็คุยกับเพื่อนที่แบบเป็นอาจารย์ที่แบบเขาเป็นแลนด์สเคปเงี้ยครับเขาก็แนะนำว่าใบไม้มันก็จะมีแบบพันธุ์ที่เป็นแบบ topical กับใบไม้ที่มันดูแบบฝั่งแบบตะวันตกหน่อยซึ่งพวกนี้มันก็จะมีพวกต้นสนอยู่หลายๆแบบนะครับคาแรคเตอร์ของใบพวกนั้นมันก็จะเป็นแบบเป็นเส้นเฉียงๆขึ้นไปแฉกๆไปถ้าใบไม้ topical ก็จะเป็นแบบใบแบบเชฟกลมๆเชฟรีๆอะไรเงี้ยครับซึ่งเชฟแฉกๆเนี่ยเราก็หยิบมาใช้กับต้นไม้หลายๆพันธุ์ในโครงการแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเอาต้นไม้นั่นมา simplify ตัวใบของใบสนอะไรครับมันก็จะได้ออกมาเป็นแพทเทิร์นตัว V ตัวนี้โอ้โหแต่ส่วนภาษาตรงนั้นเองเนี่ยพี่ก็ยังทำให้มันมีสโตรกหรือว่าความหนาที่แตกต่างกันด้วยครับซึ่งไอ้สโตรกหนาบางแตกต่างกันเนี่ยก็จริงๆหลักๆมันเป็นเรื่องแบบเราพยายามเหมือนแบบคิดเรื่อง maintenance ด้วยแรกสุดเราก็คิดว่าเราอยากได้กล่องเป็นสแตนเลสสีทองซึ่งกล่องสแตนเลสเนี่ยพอมันเป็นโลหะใช่ไหมครับฝุ่นเมืองไทยเนี่ยมันก็จะจับค่อนข้างเยอะสักแป๊บนึงผ่านหน้าฝนมันจะไหลลงเป็นคราบเลยครับเราก็มองว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเจ้าของบ้านอยู่ก็เหนื่อยนะก็เราเริ่มมาหาวัสดุก็เลยคิดว่าถ้าเราทำหาอลูมิเนียมคอมโพสิตที่มันแบบบางๆหน่อยแต่ก็ยังแข็งแรงนะครับก็มีการพับให้มันแบบมีโครงแข็งแรงแล้วก็ไปฉลุมาให้มันเป็นลายแบบนี้พอมันบางเนี่ยก็มันฝุ่นมันจะเกาะน้อยฝนตกอะไรลงมาก็คราบมันก็จะน้อยแล้วก็แผ่นพวกนี้มันก็ทำความสะอาดง่ายด้วยแต่พอไอ้เส้นที่มันหนาบางไม่เท่ากันเราก็อยากจะให้มันแบบพอมันเป็นวัสดุบางๆก็อยากให้มันดูแบบมีมิติในการมองจริงเฉียงครับก็เลยลองเล่นแบบสโตรกที่หนาไม่เท่ากันแบบที่แกสังเกตครับโอเคเลยครับนี่ก็เป็นส่วนของงานexteriorภายนอกเดี๋ยวจะให้เข้าไปดูภายในแล้วนี่ผมก็อยากเห็นแล้วฮะว่าด้านในจะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับลองไปดูครับจากส่วนของโรงจอดรถนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนโถงต้อนรับนะพี่ใช่ครับแล้วก็ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคือตั้งแต่ส่วนของทางเข้าด้านหน้ามาจนมาถึงตรงส่วนนี้ผมรู้สึกว่าคือมันเป็นฟีลลิ่งของโรงจอดรถที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับปกติแล้วก็จะทึบๆมืดๆหน่อยแต่อันนี้เนี่ยด้านข้างมันมีการแบบโอ้โหเปิดพื้นที่โล่งเลยครับจริงๆตรงส่วนนี้ตั้งใจดีไซน์ไว้เป็นยังไงบ้างฮะก็จริงๆตอนแรกสุดเราก็อยากจะได้ให้มันแบบเป็นพื้นที่ outdoor หมดเลยแต่ก็คำนึงถึงว่าตอนเข้าบ้านมาเราอยากให้มันมีโฟเย่สักจุดหนึ่งที่แบบเข้ามาถึงปุ๊บใส่รองเท้าถอดรองเท้าได้ข้างหลังนี้ก็จะมีแบบห้องรองเท้าตรงนี้เป็นห้องรองเท้าเลยใช่ครับแล้วก็ตรงนี้มันก็ดูเหมือนแบบเอาไว้แบบต้อนรับเบื้องต้นก่อนฉะนั้นแบบพวกแมททีเรียลอะไรต่างๆเนี่ยที่จัดเอาไว้เนี่ยพวกนี้ที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นสแตนดาร์ดที่ทุกๆหลักเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยทั้งตัวหินที่เป็นบุ๊กแมชตัวซุ้มลิฟต์อะไรเงี้ยครับที่เป็นตัวหินอ่อนครับส่วนของบันไดก็ขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับคือตรงนี้ก็เหมือนเป็นส่วนของเป็นคอลิฟต์กับตรงบันไดเลยใช่ครับแล้วก็ส่วนที่เชื่อมไปด้านหลังตรงนี้นี่คือ
สระว่ายน้ำยาวเลยนะฮะใช่ตลอดสระว่ายน้ำก็จะยาวตั้งแต่ด้านหน้าบ้านเลยไปถึงท้ายบ้านครับก็ความยาว17 เมตรเลยออกกำลังกายได้ครับมานั่งกันตรงนี้บ้างครับครับโอ้โหบรรยากาศดีนะพี่ครับจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ขนาดจริงๆไม่ได้กว้างมากนะแต่ผมคิดว่าจัดสรรมาได้ลงตัวแล้วก็ใช้งานได้จริงที่สำคัญคือมันทำให้พื้นที่ด้านล่างมันดูมีชีวิตชีวามากเลยพี่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราจะกลับมาบ้านหรือเราจะออกจากบ้านไปอ่ะมันจะต้องเห็นในนี้ทุกวันใช่พี่เพราะมันได้เห็นแบบสระว่ายน้ำเห็นสวนเห็นอะไรที่ดีไซน์ไว้มันทำให้ก่อนเข้าออกบ้านมันดีนะพี่มันช่วยในเรื่องอารมณ์เราเยอะมากเลยใช่ครับเราก็มองเรื่องแบบ environment ก่อนเพราะว่าแบบห่างไปไกลๆนิดนึงเนี่ยมันยังมีตึกสูงอยู่ครับเขาก็สามารถมองลงมาได้ ฉะนั้นการที่เราเอาแบบสระว่ายน้ำมาอยู่ที่ชั้น 1เนี่ยเรื่อง privacy ก็แบบดีขึ้นเยอะละอย่างที่พี่บอกตอนแรกถ้าพี่จะทำตรงส่วนโฟเยียมที่เอามาเนี่ยเป็น outdoor หมดเลยก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าพอพี่มีการปิดกั้น space อ่ะมันก็ทำให้เรียกว่าดูแบบเหมือน proper หรือเป็นทางการขึ้นนะพี่แล้วก็คนใช้ชีวิตจริงๆอ่ะพอกลับเข้ามาส่วนนั้นมันก็เป็นส่วนที่อย่างน้อยมันก็ควรจะเหมือน private นิดนึงนะพี่ครับก็มันมีอีกแนวคิดนึงว่าเราก็อยากจะให้เหมือนแบบพื้นที่ชั้น 1ตรงนี้เวลาเรามานั่งเล่นกับตัวสระตัวนี้ครับมันก็มีอารมณ์ทั้งแบบเราอยากจะนั่ง outdoor แบบนี้ติดพัดลมเปิดสักตัวนึงก็ชิลๆละหรือร้อนมากเลยหน้าร้อนเราก็ไปนั่งข้างในมันก็มีแอร์อยู่ตัวนึงมันก็ได้แบบมองใกล้ๆอยู่กับสระน้ำตรงนี้ได้ครับแล้วก็จริงๆพอมันเป็นที่อยู่อาศัยแบบแนวสูงแบบนี้ผมว่าพื้นที่ลักษณะ outdoor แบบนี้จริงๆมันจำเป็นนะพี่ใช่ถ้าเรื่องต้นไม้ตรงนี้ครับก็อย่างพอมันอยู่ริมสระนะครับเราก็อยากจะให้มันแบบมีมุมมองเขียวๆอยู่ครับเราก็พยายามดูว่าตอนแรกเราก็แพลนไว้ละว่าจะเป็นแบบต้นไม้ที่เป็นแบบ vertical garden ตัวต้นไม้จริงครับก็ลองสตาร์ทวิธีการจะทำไงรดน้ำได้แล้วก็เก็บน้ำที่รดมันได้ด้วยเพราะน้ำพวกนี้ก็อาจจะต้องมีผสมพวกสารเคมีเพื่อเป็นปุ๋ยนิดนึงของตัวก็รู้สึกว่ามีความยากฉะนั้นการที่เราใส่ต้นไม้กองนี้ก็ง่ายแล้วก็จบเลยครับก็ช่วยลดขั้นตอนเรื่องของการดูแลอะไรต่างๆครับแต่ถ้าสังเกตด้านหน้าบ้านหรือด้านท้ายบ้านเนี่ยครับก็จะเป็นต้นไม้จริงละอย่างข้างหลังนี้เราก็จะแบบใส่ต้นไม้จริงเป็นต้นจิกทะเลครับอันนี้ก็แบบชอบตัวฟอร์มเลยโอเคเลยครับด้านหลังตรงนี้มีส่วนเซอร์วิสเป็นห้องอะไรบ้างครับพี่วินถ้าข้างหลังนี้ครับก็จะมีห้องน้ำของเจ้าของบ้านที่ใช้สระว่ายน้ำอันนี้อยู่ห้องหนึ่งแล้วก็ข้างหลังนู้นก็จะมี outdoor shower แต่ถ้าเดินข้ามประตูฝั่งนี้ออกไปเนี่ยเราจะกั้นเป็นส่วนเซอร์วิสหมดละซึ่งโซนเซอร์วิสฝั่งนั้นนู้นก็หลักๆก็จะเป็นพวกงานระบบเราใส่งานระบบแอร์ที่เป็นแบบเซ็นทรัลเนี่ยอยู่ตรงชั้น 1เนี่ยมีไว้งานระบบสระว่ายน้ำแล้วก็จะเป็นห้องแม่บ้านห้องนอนแม่บ้านแล้วเราก็จะเตรียมมุมนึงเอาไว้ด้วยเผื่อจะให้ต่อเติมเป็นครัวไทยของแม่บ้านได้ซึ่งจริงๆส่วนของแม่บ้านเนี่ยเขาก็สามารถจะเดินเข้าจากฝั่งนึงของบ้านได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาผ่านตรงตัวเองก็โครงการนี้เราก็จะทำบ้านให้มันแบบมันมีเซอร์คูลเลชันที่แยกชัดเจนมีเซอร์คัลแนวนอนของเมดกับของทางเจ้าของบ้านเซอร์คัลแนวตั้งของเจ้าของบ้านกับเจ้าของเมดก็แยกกันโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยดูไปนะครับว่าโซลูชันแนวตั้งของแม่บ้านที่มันไม่คลอสกันไม่แบบมาปนกันกับคนอยู่อาศัยเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวตัวนี้ให้พี่วินพาไปดูชั้น2ครับได้ครับโอเคตอนนี้พี่วินก็พาขึ้นมาที่ชั้น2นะครับอันนี้ส่วนด้านหน้าบ้านก่อนเลยพี่เป็นส่วนของ living นะครับโอ้โหสเปซนี่ก็ดูแบบว่าสูงแล้วก็กว้างมองไปเห็นโดยรอบเลยนะครับเท่าที่ผมคุยกับพี่มาคือพี่บอกว่าการออกแบบภายในเนี่ยก็ตั้งใจตกแต่งเป็นในสไตล์ Art Deco ทำไมถึงเลือกเป็นสไตล์นี้
ก็ต้องพูดว่า Art Deco มันเป็นแบบยุคเริ่มเลดมาหลังจากโมเดิร์นละครับมันคงเป็นเรื่องของแบบความที่สถาปนิกเนี่ยทำงานเรียบๆมาสักระยะหนึ่งครับแล้วก็เริ่มเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรให้มันดูเยอะขึ้นหน่อยดูสนุกขึ้นครับฉะนั้นก็มันจะเริ่มมีการใช้วัสดุอะไรหลายๆอย่างเข้ามาจากแมททีเรียลที่มันเรียบๆปกติก็ใส่ดีเทลเข้าไปในแมททีเรียลตัวเดิมของมันเข้าไปครับซึ่งจริงๆในวิธีการทำงานสไตล์ของพี่เองคือพี่ก็เป็นคนชอบแบบลงดีเทลอยู่แล้วไม่ใช่จริงๆต้องพูดว่าพี่ก็เป็นคนแบบสายโมเดิร์นอยู่แล้วล่ะครับไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยงั้นแสดงว่านี่ก็คือเหมือนเป็นก็ค่อนข้างการเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ทดลองดูใช่แต่ก็มีน้องๆในทีมที่แบบทำงานแล้วก็แบบมาช่วยกันทำให้มันเกิดอย่างนี้ได้ครับเราค่อยๆไล่ไปดูผมเอาผนังฝั่งนี้ก่อนนะพี่ซึ่งก็ถือว่าเป็นผนังใหญ่เลยนะฮะเห็นว่ามีการใช้ลักษณะของตัวหินซึ่งโทนสีแล้วก็ลวดลายมันเชื่อมโยงมาจากงานออกแบบภายนอกเลยอันนี้ดูเหมือนกระเบื้องใช่ไหมครับแต่ทั้งหมดนี้จริงๆหินจริงหมดแล้วสีมันจะเข้มกว่าข้างนอกนิดนึงไหมอันนี้ใกล้เคียงกันเลยแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบหินทาวเวอร์ทีนจริงๆแล้วก็พยายามแบ่งแพทเทิร์นตัดมาจากโรงงานแล้วก็ให้เขาเจียแพทเทิร์นมาให้เรียบร้อยนะครับในขณะที่ผนังตัวกลางเลยที่มันเป็นตัวแบบเซนเตอร์พีซด้วยนะครับเราก็มีวิธีคิดว่าเราอยากให้มันเป็นฟีเจอร์วอลอันนี้เลยแบบสำคัญที่สุดเราเลือกตัวหินที่เป็นสไปเดอร์กรีนซึ่งมันจะเป็นหินหลักๆที่เราใช้ในพื้นที่หลายๆส่วนงานอินทีเรียของบ้านตัวอย่างเนี่ยเราก็เอาหินนี้มาใช้แต่เรามองว่าอย่างตรงนี้เนี่ยพอมันเป็นแบ็คของทีวีถ้าเราใช้แบบหินอ่อนทั่วๆไปซึ่งเขาแบบปั่นขัดเงาอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีการสะท้อนแสงใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยเราก็ลองเลือกเท็กเจอร์แบบที่เขาเรียกว่าปั่นแปรงก็เขาก็จะใช้แปรงแบบที่เบอร์หยาบๆหน่อยขัดให้มันแบบมีความหยาบแล้วก็พอหยาบอย่างเดียวแผงมันใหญ่มันน่าเบื่อแล้วก็ลองไปหาแพทเทิร์นนำใส่ก็คิดว่าลองดึงแพทเทิร์นเชฟรอนที่มันใช้อยู่ที่หน้าอาคารเข้ามาใช้ภายในบ้านด้วยครับก็ฉะนั้นชิ้นแต่ละชิ้นพวกนี้เราก็จะทำเป็นแบบที่มันเป็นเหล็กแล้วก็ไปให้ที่โรงงานเนี่ยตัดมาให้เท่ากับทาบกับแบบเหล็กตัวนี้ออกมาทีละชิ้นตัดจากเครื่องครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งดีเทลที่ก็อย่างแรกเลยพี่คิดเรื่องฟังก์ชันด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมันยังคงมีความมันเงาก็สะท้อนดูคนดูก็ไม่สบายตานะครับใช่ครับอันนี้ก็ดูด้านแล้วก็ใส่ความเป็นเชฟรอนเข้าไปด้วยตรงส่วนที่มันเป็นเชฟรอนเนี่ยเหมือนผมเห็นว่าตรงร่องเนี่ยมันมีลักษณะเป็นเส้นคลิปสีทองบางๆด้วยนะครับใช่ครับจริงๆเส้นตรงนี้เนี่ยพอเราตัดด้วยเครื่องแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าให้เขาลบมุม45 องศามาเลยได้ไหมแต่พอลบมุม45 องศามาต่อเป็นชิ้นต่อชิ้นนะครับพอช่างที่เรียทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันชัดอีกอันนี้เนี่ยถ้าหมายถึงการจะต่อเนียนไปใช่ไหมพี่แทบไม่มีคนถามเลยนะเรื่องนี้ก็อันนี้เนี่ยเราก็ให้ช่างเนี่ยเขาทำตัวน้ำยากันซึมของหินนะครับเอาน้ำยาเคลือบเงาเนี่ยผสมสีดำเข้าไปแล้วเขาให้เอาผู้กันเนี่ยมาลาดตามเส้นของตัวร่องเชฟรอนนะครับโอ้โหมันก็จะให้ไอตัวแพทเทิร์นเชฟรอนเนี่ยมันชัดขึ้นมาก็เป็นดีเทลมากๆเลยนะพี่แล้วก็เส้นสายในความเป็นอาร์เดโคเนี่ยจริงๆมันก็จะเห็นอยู่ในหลายๆส่วนอย่างเอาด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับที่เราเห็นแล้วก็อย่างทางเข้าด้านหน้าที่มันเป็นลักษณะของ partition ตรงนี้ก็คือมันเป็นสไตล์ของ Art Deco ที่ชัดเจนอยู่แล้วซึ่งผมรู้สึกว่าเส้นพวกนี้ก็แน่นอนทำให้มันดูมี movement มี dynamic มากขึ้นแล้วก็มันก็จะมีความพุ่งทะยานหรืออะไรบางอย่างนะที่ของสไตล์นี้ที่มันดูแข็งขันมากขึ้นเลยใช่ครับแล้วก็ด้วย material ของตัวมันด้วยที่เห็นเป็นเส้นทองๆเนี่ยครับคือ Art Deco มันมีความแบบก้ำกึ่งมากเลยกับคำว่าลีเก๋ใช่ฉะนั้นถ้าเราเลือกวัสดุที่มันแบบผิดโทนไปนิดนึงหรือแบบมันวาวไปนิดนึงเนี่ยมันจะเริ่มแบบไม่ใช่ละก็ต้องพยายามแบบเลือกแมททีเรียลให้มันคุมโทนนิดนึงอย่างเช่นเส้นพวกนี้ครับมันก็จะเป็นเส้นสแตนเลสที่เราพยายามเรียนแบบให้มันได้วัสดุเหมือนแบบแอนทิคบรอนเนี่ยเหมือนแบบให้ดูเหมือนแบบทองเหลืองเก่าๆหน่อยก็พอมันไม่มันวาวเนี่ยมันก็จะดูแบบคุมโทนได้ครับทีนี้ให้พี่วินพูดถึงเรื่องของ Space บ้างครับตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่ฝ้าเพดานสูงมากแล้วก็อยากให้เล่าถึงมุมมองการเชื่อมโยงภายในสู่ภายนอกเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูตรงนี้กันครับก็ไอพื้นที่ภายในกับภายนอกฝั่งนี้ครับด้านหน้าเนี่ยเราตั้งใจอยากให้มันเป็นพื้นที่ Green Area อันนึงของตัวบ้านด้วยความที่พอเป็นบ้านในเมืองพื้นที่ที่ดินค่อนข้างจำกัด
ชั้นล่างเนี่ยมันมีฟังก์ชันหลายอย่างอยู่แล้วที่เราต้องจำเป็นต้องใช้มันอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่แบบเรายกส่วนขึ้นมาชั้น2ครับก็ทำให้มันใหญ่หน่อยสามารถเอา outdoor furniture เนี่ยเซตใหญ่ๆเนี่ยไปตั้งได้ครับบ้านตรงข้ามเนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นแอเรียนี้ครับก็เราก็อยากให้พื้นที่ชั้น2ของเราที่เป็น living room กับชั้น2เขาที่เป็นห้องนอนเนี่ยมองไม่เห็นกันก็มีแนวคิดว่าถ้าเราทำกำแพงตัวต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยซึ่งเราเลือกตัวต้นสนไม้พายขึ้นมาเนี่ยเลี้ยงมันไว้อีกสักแป๊บนึงเนี่ยพอมันสูงขึ้นมาเนี่ยก็สามารถสกรีนแบบได้เต็มที่เลยก็เขาก็ไม่อยากมองเราก็ไม่อยากมองเขาเหมือนกันครับโอเคแล้วก็ฝั่งด้านข้างเองก็มีประตูเหมือนกันนะฮะใช่เดี๋ยวเราลองเปิดดูเดี๋ยวผมคือจริงๆไอ้บ้านใหญ่ๆพวกนี้ครับถ้าจะเปิดให้มันในวันที่เราแบบไม่อยากจะเปิดแอร์นะครับตัวเซตประตูหน้าต่างพวกนี้มันก็จะมีพื้นที่ที่จะสามารถติดมุ้งได้ก็ตรงนี้มันก็จะเกิด cross ventilation ครับก็หน้าหนาวลมก็จะพัดจากด้านนู้นมาด้านนี้หน้าร้อนจะพัดกลับด้านนี้ครับตรงนี้มองลงไปก็คือเห็นสระว่ายน้ำเป็นแนวยาวเลยสมมติว่าเรานั่งอยู่ข้างบนลูกมาอยู่ข้างล่างก็สามารถสื่อสารกันได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพอเปิดประตูทั้ง2บานแล้วเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงลมที่มันโฟลว์นะครับพี่ครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมชอบคือมองไปทางไหนมันเห็นพื้นที่สีเขียวเยอะใช่ครับแล้วก็อันนี้ต้องแอบบอกนิดนึงด้วยว่าเราก็ได้ต้นไม้กาวฉากหลังจากต้นไม้ใหญ่ของบ้านตรงข้ามด้วยตอนที่เรามาเลือกพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเป็น1เรื่องเลย1ประเด็นที่เราคิดว่าเฮ้ยใครเนี่ยมันน่าจะเหมาะสมเพราะบ้านตรงข้ามเนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่มากครับนี้มันแบบมี 3-4 ต้นใหญ่ๆตอนแรกเราก็นึกว่าต้นมันแบบสูงสัก3ชั้นทำไปทำมาเราสร้างบ้านเสร็จนะต้นไม้เขาสูงกว่าเราสูงกว่าใช่แล้วก็มันก็จะกลายเป็นแบบฉากหลังของห้องด้านหน้าทุกๆชั้นเลยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่วินพาไปดูชั้น2ส่วนด้านหลังบ้านนะครับครับนี่ก็จากส่วนของ living ครับก็เดินย้อนกลับมาผ่านโถงนะพี่แล้วก็ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ส่วนของฝั่งด้านหลังบ้านเป็นพื้นที่รับประทานอาหารแล้วก็มีส่วนของ pantry อยู่ด้วยครับผมก็ยังคงเป็นส่วนที่สเปซคือแบบรูปโปร่งโถงสูงมากเลยความสูงเท่าไหร่นะครับพี่อันนี้ประมาณ 4.8 เมตรคือจริงๆมันเป็นความสูงที่เราซ้อนชั้นเป็นชั้นลอยด้วยก็แต่ถ้าเราจะทำสูงมากกว่านี้ก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วบางทีเนี่ยมันจะมีเพนพอยต์เรื่องหนึ่งเลยสเปซที่สูงแบบสูงเกิน5เมตร6เมตรเนี่ยจะเริ่มเมนเทนแนนซ์ยากครับบันไดที่ช่างจะต้องยกเข้ามาเนี่ยตั้งเป็นตัว A เปลี่ยนไฟอะไรเงี้ยถ้าจะเป็นไปไม่ได้เลยอันนี้เป็นระยะที่บันไดที่ช่างสามารถยกขึ้นผ่านบันไดมาตั้งแล้วก็สามารถเซอร์วิสแอร์กับไฟได้โอ้โหจริงๆมันเรียกว่าดับเบิลวอลลุ่มก็ได้นะพี่นะแล้วก็มันทำให้เกิดพื้นที่ส่วนของชั้นลอยด้วยซึ่งชั้นลอยมันเป็นพื้นที่อะไรบ้างฮะใช่ถ้าห้องนี้เนี่ยก็จะมีชั้นลอยฝั่งด้านนี้ที่จะอยู่เหนือโซนpantry นะครับเรามองว่าสเปซใหญ่ๆก้อนเนี้ยจริงๆมันไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นแบบดับเบิลวอลลุ่มเต็มห้องครับก็เราเน้นว่าแบบมีโซนนี้โซน pantry เนี่ยพอมีชั้นลอยเนี่ยสเปซข้างล่างมันดูโคซี่กว่าข้างบนเนี่ยพอมีพื้นที่เนี่ยเราก็คิดว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างที่บ้านเนี่ยต้องการเพิ่มขึ้นชั้นล่างเนี่ยเราใส่ห้องเมดแล้ว1ชุดมีห้องนอนกับห้องน้ำของเมดเราก็มองว่าอันนี้จริงๆแล้วสามารถคอนเวิร์ตเป็นห้องเก็บของก็ได้ครับเป็นห้องลอนดรีก็ได้ก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีพื้นที่แบบวางตำแหน่งวางเครื่องซักผ้าข้างล่าง1จุดตรงนี้ก็วางได้อีก1จุดวางได้2ตำแหน่งหรือห้องเนี่ยเป็นห้องใหญ่ๆที่สามารถให้เมดนอนได้โอ้โหก็ห้องนี้สามารถมีเมดนอนได้2คนมีห้องน้ำในตัวของเขาด้วยครับเราก็มองว่าเดี๋ยวนี้บ้านใหญ่ๆเนี่ยก็จะต้องมีคนช่วยทำงานอะไรหลายอย่างมีทั้งแม่บ้านคนขับรถครับพี่เลี้ยงด้วย บางทีคนเยอะเนี่ยและบางทีก็อยากแยกกันนอนครับก็คนขับรถผู้ชายแม่บ้านผู้หญิงจริงๆเราแยกห้องให้เขาอยู่กันได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับดีเลยนะพี่เพราะว่าโดยปกติผมเองก็ส่วนมากไอ้พื้นที่เมดมันก็จะเป็นพื้นที่จำกัดแล้วก็จะอยู่แค่ข้างล่างเท่านั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มห้องขึ้นมาให้ได้เลยแล้วก็พอย้อนกลับไปที่พี่บอกเรื่อง circulation หรือทางสัญจรแนวตั้งก็คือสามารถที่จะขึ้นจากชั้นล่าง
ผ่านขึ้นมาตรงบันไดหนีไฟใช่ไหมพี่ใช่ครับแล้วก็มาถึงชั้น2ตรงนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปชั้น2ครึ่งได้เลยครับเราก็จะมองว่าพอบ้านเนี่ยเป็นทรงสูงแล้วเนี่ยเราโดนบังคับตามกฎหมายอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีบันไดหนีไฟครับเราก็อยากจะทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาถูกกฎหมายหมดก็จะมีบันไดหลักอันนึงละให้เจ้าของบ้านใช้บันไดด้านหลังเนี่ยก็ทำเป็นบันไดหนีไฟที่แม่บ้านเนี่ยสามารถขึ้นลงได้จริงเราสามารถปิดล็อกในตำแหน่งที่เราอยากจะล็อกได้ก็แล้วแต่อยากให้แม่บ้าน access เข้าที่ชั้นล่างก็ได้ชั้นนี้ก็ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอโซนครัวไทยแล้วก็เข้ามาห้องทานข้าวเรื่องของฟังก์ชันก็จะเห็นว่ามันถูกคิดมาละเอียดย้อนมาถึงเรื่องของการดีไซน์ตรงนี้บ้างก็ยังคงมีความเป็นอาร์ตเดโคตามมานะครับพอห้องนี้เราอยากได้มีความเป็นแบบ formal dining room ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะแบบมีความแบบ symmetry ค่อนข้างชัดเจนสมมาตรเลยนะครับโต๊ะทานข้าวมันแบบ proper dining 8 ที่นั่งเนี่ยครับก็ด้านข้างเนี่ยเราจะมองเห็นว่ามันจะมีเหมือนแบบช่องด้วยความที่มันมีช่องหน้าต่างแล้วก็ช่องหน้าต่างเนี่ยมันทำให้เกิดตัวคลีปขึ้นมาทีละกล่องนะครับเราก็มองว่าตรงนี้ถ้าเราลองดีไซน์ให้มันดูเหมือนแบบเป็นเสาซึ่งจริงๆแล้วมันมีแค่2ช่วงเองครับแต่ด้านนี้ถ้าเราลองใส่แบบกระจกเงาเข้าไปก็ช่วงเนี้ยแล้วก็ทำตรงนี้ให้มันแบบมีแบบระยะสักครึ่งนึงของตัวเสาด้านนี้มันก็จะสะท้อนไปจากครึ่งเสาตรงนั้นก็เป็นเต็มแล้วก็ลึกไปอีกด้วยนะนับไปถ้าดูอย่างเงี้ยมองเข้าไปมันก็จะดูเหมือนมี5เสาแทนที่จะเป็น2เสาครึ่งเนี่ยครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้แบบห้องเนี่ยมันดูแบบมีมิติลึกเข้าไปข้างหลังอีกแล้วก็พอมันมีกระจกข้างๆเราก็จะมองเห็นว่าแผงตรงกลางเนี่ยก็คงต้องเป็นแบบอีก1ฟีเจอร์วอลละครับผมเราก็เลือกอะไรสักอย่างมาซึ่งหินอ่อน Book Match เนี่ยก็เป็นแบบของแบบเริ่มเป็นพิมพ์นิยมแล้วที่ต้องมาใช้ตามแบบสเปซใหญ่ๆครับเราลองเลือกมาเป็นแบบลายที่เป็นแบบ4ชิ้นต่อกันเป็นไดมอนด์เพราะว่าสไตล์ของ Art Deco นี่มันจะชอบมีการใช้ geometry form มาผสมผสานอยู่ในงานออกแบบค่อนข้างเยอะอันนี้เนี่ยพอเราเอาแบบเชฟ3เหลี่ยมของไดมอนด์นะครับเอามาต่อกันครับมันก็จะเข้ากับตัวอย่างเชฟของเก้าอี้แล้วนี่ที่เราเลือกให้มันดูเป็นทรง3เหลี่ยมเหมือนกันด้านข้างตรงนี้นะฮะใช่ครับหรือแม้กระทั่งตัวโต๊ะตัวนี้ครับที่มันจะเป็นโต๊ะไม้วีเนียร์ทำแบบผิวแบบเป็นเปียโนฟินิชครับซึ่งวีเนียร์ที่เอามาใช้เนี่ยเราก็จะต่อกันเป็นแบบเป็นไดมอนด์เหมือนกันตรงนี้มันก็จะแบบเป็นเรื่องราวต่อกันมาเลยแล้วก็มันก็จะลามไปถึงตัวเพนติ้งนี่ด้วยที่มันเป็นแบบเป็นเส้นทะแยงมุมพุ่งเข้ามามีความแบบค่อนข้างไดนามิกหน่อยครับแล้วก็มันก็ลามลงมาถึงวอลเปเปอร์เลยที่เมื่อกี้น้องแก๊ปถามว่าแบบวอลเปเปอร์นี้หายากไหมนี่ใช่ไหมครับอันนี้ก็แบบเป็นลายแบบอาร์ตเดโคที่แบบก็ต้องพยายามแบบไปจัดหามาให้มันเข้าธีมกันหมดครับอย่างแมสตรงนี้มันจะเหมือนเป็นแมสที่มันยื่นออกไปจากตัวบ้านโดยที่เราเน้นว่าแบบแมสเนี่ยเราอยากให้ต้องเรียกว่ามันมีแสงเข้าทั้งหลังบ้านทั้งด้านหน้าบ้านเนี่ยจริงๆถ้าแก๊ปลองเปิดหน้าต่างบานนะครับบานเนี้ยเปิดอีก1บานก็จะเป็นคล้ายๆกับฟีลลิ่งด้านหน้าเมื่อกี้เลยลมสักแป๊บนึงเนี่ยมันจะเริ่มมีลมผ่านแล้วก็ด้วยความที่เราอยากได้ให้ช่องเปิดเนี่ยมันดูใหญ่ที่สุดก็เราก็เลยใช้ช่องเปิดเนี่ยที่มันแบบสูงค่อนข้างเต็มเลยเกือบมาถึงพื้นแล้วก็จะสังเกตเห็นมันจะมีแบบชิ้นราวกันตกตัวนี้ซึ่งเราก็ใช้ราวกันตกที่เป็นกระจกแต่ก็คือแบบเปลือยตรงขอบด้านบนให้มันยังดูแบบโล่งดูเหมือนไม่มีตัวกันตกแต่ก็ยังปลอดภัยอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็มองไปก็คือในเรื่องของมุมมองการมองเห็นนะที่ทำส่วนตรงนี้ให้ยื่นมานิดนึงนะพี่แล้วมันก็สามารถที่จะมองตรงมาเห็นส่วนตรงนี้ได้เลยมุมที่แก๊ปมองเนี่ยก็จะมองได้แบบเทคแบบความยาวสระว่ายน้ำเกือบทั้งหมดเลยครับได้ในขณะที่ด้านหลังของพี่เนี่ยถ้ามองมุมนี้ลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่นั่งแจ็คกุซี่ที่เมื่อกี้เรานั่งกันอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นแบบสเปซไอ้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นี่เลยครับก็จะเห็นว่ามันเป็นการเชื่อมโยงแบบหลายมิติเลยนะพี่แล้วก็ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันถูกคิดว่าสามารถจะมองเห็นกันได้โอเคเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่พาไปดูส่วนของชุดครัวว่านะครับว่ามีดีไซน์มายังไงบ้างครับได้ครับครับคือธีมฝั่งด้านนี้เราอยากให้แบบดูเป็นครัวที่ดูแบบขรึมๆนิดนึงมันก็จะใช้แบบพวกบานลามิเนตสีแบบเทาออกน้ำตาลนิดนึงอมๆนิดนึงครับก็
แต่ตอนเลือกเนี่ยเราก็จะเลือกคู่ไปกับไอตัวหินเป็นหินควอตซ์ที่เป็นแบบ natural quartz ซึ่งอันนี้ก็แบบไม่ค่อยมีคนใช้กันเท่าไหร่ก็ได้เรื่องแบบค่าดูดซึมน้ำเนี่ยต่ำมากวายหยดอะไรเนี่ยโอ้ทิ้งไว้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสบายเลยใช่ครับแล้วก็ยังแบบดูแบบริ้วแล้วมันก็วิ่งต่อลงมาข้างๆนะครับพับลงมาหาตัวสันด้วยครับตรงนี้เนี่ยยังคงมีริ้วต่อมาถึงอีกระนาบหนึ่งนะพี่ใช่ครับแล้วก็มันก็จะลามมาถึงตัวก๊อกนี่ที่แบบโทนสีใกล้ๆกันกับตัวซิงค์ซึ่งซิงค์เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆจะเป็นวัสดุแบบโพลิเมอร์ที่เป็นแบบสังเคราะห์มาเหมือนกันเรามีแนวคิดว่าซิงค์สแตนเลสมันสวยงามแล้วก็ดูหรูอันนี้ดูเรียบกว่านิดนึงแต่เรื่องการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีเรื่องการบุอะไรครับก็เกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าเราเป็นซิงค์สแตนเลสเราทำซ่อมหล่นแหวนหนึ่งเกิดลักยิ้มเนี่ยมันก็ยิ้มให้เราตลอดเวลาแล้วอันนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ก๊อกตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันแบบที่ยืดออกมาถ้าเราแบบล้างอะไรที่แบบมีไขมันก็ทำนี้ได้รวมทั้งน้ำร้อนตรงนี้ก็จะมีการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับตะกี้พี่พูดถึงเรื่องซิงค์บุกเบิบอะไรนี่คิดไปถึงภาพเกิดเราทะเลาะอะไรกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมีรุนแรงกันนิดนึงก็อันนี้ถือว่าทนทานเลยแข็งแรงเลยครับแล้วก็ลายมันก็สวยกว่าจริงนะฮะแล้วก็พอมาเป็นท็อปของตัวไอแลนด์เนี่ยท็อปของตัวเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมาแบบเดียวกันแล้วก็พับขึ้นไปเป็นตัวแบ็กสแปนครับแล้วก็จริงๆมีอย่างหนึ่งที่คุยกับพี่นอกรอบแล้วก็ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆคือเรื่องของการที่พี่ออกแบบในส่วนของตู้เย็นคือแทนที่จะทำเป็นตู้เย็นที่มันมีแบบบิวอินเป็นหน้าบานเรียบร้อยเลยอันนี้คือพี่ตั้งใจโชว์เลยแต่ว่าเป็นเพราะมันมีการคิดเรื่องของงานระบบไปแล้วใช่ไหมครับใช่จริงๆตู้เย็นที่แบบบิวเนี่ยฟังก์ชันข้างในจะแบบน้อยหน่อยเพราะเขาต้องการให้บานมันเรียบสวยเปิดมาข้างในก็เป็นแบบฟังก์ชันตู้เย็นแบบธรรมดาแต่พอเรานึกถึงการใช้งานยาวๆแล้วเนี่ยสมมติเราต้องอยู่บ้านนี้ไป20 ปีเนี่ยเรามีตู้เย็นแบบที่กดน้ำได้ทำน้ำแข็งอัตโนมัติกดออกมาได้เลยครับมันก็จะเป็นฟังก์ชันที่แบบมันใช้งานแล้วมันสะดวกสบายไปตลอดกาลค่าแบบดีแล้วก็เลยมีไอเดียเพิ่มอีกอันหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าเราเตรียมงานระบบให้เขาเพิ่มล่ะอย่างเช่นตู้เย็นพวกนี้เนี่ยมันจะมีรุ่นที่จริงๆแล้วเราเอาเหยือกน้ำมาเติมน้ำในตู้เย็นได้ใช่ไหมครับหรือบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่ถ้าเราต่อน้ำดีเข้ามาน้ำดื่มเนี่ยครับตู้เย็นเนี่ยมันก็จะทำน้ำแข็งอัตโนมัติกดน้ำตรงนี้ได้เลยเราแบบชีวิตเราไม่ต้องมานั่งเติมไม่ต้องมานั่งอะไรอย่างนี้เอาน้ำใส่ขวดเอาไปใส่ตู้เย็นให้มันเย็นอะไรอย่างนี้ตัวบ้านเนี่ยก็จะมีการเตรียมงานระบบไฟข้างหลังให้เสียบตู้เย็นอยู่แล้วเราสามารถติดเครื่องกรองน้ำแล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่เตรียมเป็นน้ำดีเอาไว้ต่อเข้าเครื่องพอกรองน้ำเสร็จมันต่อเข้าหลอดตู้เย็นเลยกดได้สบายเลยครับอย่างแค่จุดนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าหลายๆคนอาจจะมองในเรื่องของความสวยงามแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นการมองในระยะสั้นนะพี่จริงๆถ้าเรามองไปยาวๆถึงเรื่องการใช้งานจริงและความสะดวกสบายเนี่ยผมว่าถ้าเราคิดได้แบบเนี้ยมันคือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเลยนะพี่เพราะพี่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการทำสิ่งบางอย่างเดิมๆซ้ำๆทุกวันครับมันก็ทำให้แบบอยู่สะดวกสบายครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีส่วนของประตูอีกบานหนึ่งที่เปิดออกไปก็เป็นพื้นที่ครัวไทยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ให้แม่บ้านเนี่ยมาทำกับข้าวให้เจ้าของบ้านทานแล้วก็ยกเข้ามาเสิร์ฟได้เลยบางทีพอเป็นบ้านในเมืองหลายๆที่เนี่ยด้วยความบริหารจัดการสเปซยากก็จะต้องแบบแยกห้องทานข้าวอยู่ชั้น2ครัวอยู่ชั้นล่างก็จะมีการต้องยกกับข้าวขึ้นมาอันนี้ก็แบบสะดวกหน่อยครับผมแล้วก็พอมาเป็นครัวไทยเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยเริ่มคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นคนไทยผัดกับข้าวเยอะๆใส่แก๊สได้ไหมพอมันเป็นชั้น2จะทำยังไงครับเราก็เลยคิดว่าใส่เตาแก๊สตรงนี้แหละแต่วางถังแก๊สไว้ที่ชั้น1เดินต่อท่อขึ้นมาเรียบร้อยเลยมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วไม่งั้นคือเวลาแก๊สหมดเขาก็ต้องมาขนวุ่นวายใช่ครับโอ้จริงๆในเรื่องงานระบบถือว่าพี่ค่อนข้างจัดการไว้อย่างครบแล้วก็เป็นระเบียบอะไรคือคิดแทนไว้เลยนะพี่ใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็หมดแค่ชั้น2ครบแล้วเดี๋ยวให้พี่วินพาไปดูชั้น3ต่อครับได้ครับครับ